ทำแพทเทิร์นเสื้อตัวนี้นะคะจะเป็นเสื้อคลุมตัวหลวมนะเพื่อนๆกระดุมหน้าแบบนี้ค่ะมีกระเป๋าปกคอบัวนะคะแขนยาวค่ะเราไปดูวิธีการทำแพทเทิร์นเสื้อตัวนี้เลยค่ะเบสิกแพทเทิร์นเสื้อตัวหลวมตรงนี้นะเมย์จะแปะลิงก์วิธีการทำไว้ให้ข้างล่างค่ะรอบอกเมย์บวกหลวม8เซนรอบสะโพกล่างเมย์บวกหลวม6เซนค่ะพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเมย์จะขอวัดรอบวงแขนเสื้อก่อนนะคะว่าได้เท่าไหร่พอเราวัดได้ก็จดไว้ก่อนค่ะของเมย์ได้ 43.5 เซนตัดตะเข็บข้างของชิ้นหน้าและชิ้นหลังออกมาเลยเมย์ขอพับไหล่ชิ้นหน้านะคะเพื่อนๆตรงไหล่หลังตรงนี้เมย์ขอวัดลงไป3เซนค่ะติ๊กไว้ก่อนเราจะทำปกบัวนะคะเพื่อไม่ให้ปกมันแบนเกินไปนะเพื่อนๆเราก็จะซ้อนไหล่แบบนี้ค่ะเอาสกอตเทปมาแปะไว้ก่อนค่ะจากคอหน้านะคะเพื่อนๆเมย์วัดลงมาที่3เซนค่ะใครอยากได้ติดคอมากหน่อยก็ 1-2 เซนได้นะแต่เมย์อยากได้ห่างนิดนึงค่ะข้างคอเมย์วัดออกมาที่ 1.5 เซนคอหลังเมย์วัดออกมาที่1เซนค่ะจากนั้นเราก็จะโค้งคอเมย์วาดปกบัวนะคะปกบัวเมย์ทำกว้างที่6เซนค่ะใครอยากได้กว้างกว่านี้เพื่อนๆก็ทำกว้างกว่านี้ได้เลยนะคะ8-10 เซนก็ได้ค่ะแล้วแต่ชอบแล้วตรงนี้อยากได้เอียงแค่ไหนก็แล้วแต่ชอบนะคะเพื่อนๆเมย์กะเอานะสาบกระดุมตรงนี้เมย์ขีดตรงมาเลยค่ะพอเราได้ความกว้างของปกที่ต้องการเราก็วาดรูปปกได้เลยค่ะเพื่อนๆของเมย์ได้หน้าตาแบบนี้ค่ะเอาเศษกระดาษมารองข้างล่างนะคะเราจะก๊อปปกออกมาใช้ลูกกลิ้งค่ะกลิ้งปกออกมาเลยมาร์กตำแหน่งไหล่ไว้นะคะกลิ้งเรียบร้อยแล้วก็ขีดเส้นให้เรียบร้อยค่ะได้แบบนี้ค่ะตัดปกออกมาเลยอย่าลืมเขียนด้วยนะคะว่าตรงไหนเป็นกลางหน้ากลางหลังนะแล้วก็มาร์กตำแหน่งไหล่ด้วยค่ะเรียบร้อยเมย์ขอตัดแยกกันที่ไหล่ก่อนนะเพื่อนๆแล้วก็เมย์จะเอาไหล่นะเพื่อนๆมาต่อกันค่ะเอาไหล่มาต่อกันเอาข้างคอให้เสมอกันนะคะไหล่ให้เสมอกันแล้วก็ติ๊กไว้ค่ะจากนั้นเราค่อยๆตัดคอค่ะเพื่อนๆแล้วก็ตัดไหล่นะคะตัดกลางหลังความยาวตัวเสื้อเมย์ใช้ที่เส้นสะโพกล่างเลยค่ะเพื่อนๆปรับได้นะอยากได้ยาวกว่านี้หรือว่าสั้นกว่านี้ก็ได้ค่ะตัวเสื้อชิ้นหน้าค่ะตัดไหล่ตัดคอมาเลยค่ะรอบวงแขนแล้วก็ความยาวตัวเสื้อที่สะโพกล่างค่ะมาดูแขนเสื้อค่ะเพื่อนๆไม่ขอขีดเส้นขึ้นมาก่อน1เส้นนะเป็นแนวขีดตั้งฉากค่ะลงมาตรงนี้ก็จะเป็นความยาวของแขนเสื้อค่ะเพื่อนๆอยากได้แขนยาวแค่ไหนก็เลือกเอาเนาะเมย์ทำที่60 เซนนะคะ
วัดลงมาที่13 เซนค่ะเป็นหัวแขนสูงขีดเส้นรอบวงแขนแพทเทิร์นนะคะเราเอามาหาร2ค่ะของเมย์ได้ 21.75 เมย์ก็จะวัดมา 21.75 ค่ะติ๊กไว้ก่อนแล้วก็เส้นนี้นะคะเพื่อนๆเราจะแบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกันค่ะเส้น 21.75 แบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกันพอเราแบ่งแล้วนะคะจุดนี้ค่ะวัดขึ้นไป2 เซนส่วนนี้แบ่งครึ่งอีก1 ครั้งวัดลงมาที่ 0.5 เซนแล้วก็มาคุ้งหัวแขนค่ะเรียบร้อยนะคะหัวแขนปลายแขนค่ะไม่วัดออกมานะคะข้างละ11 เซนค่ะเพราะว่าเมย์จะเอารอบข้อมือนะประมาณ22 เซนค่ะเพื่อนๆขีดเส้นใต้ท้องแขนพับเส้นกลางแขนค่ะตรงนี้นะคะเมย์ขอวัดเข้ามาที่1 เซนค่ะเราจะทำหัวแขนของด้านหน้าค่ะอันที่เราขีดไว้แล้วมันเป็นหัวแขนของด้านหลังนะคะอันนี้เราจะมาขีดหัวแขนของด้านหน้าก็ตัดแพทเทิร์นออกมาเลยค่ะเราตัดตามหัวแขนของชิ้นหลังก่อนนะคะคลี่กระดาษออกมาตัดหัวแขนฝั่งด้านหน้าค่ะเมย์จะทำขอบแขนด้วยนะคะเพื่อนๆเมย์ทำกว้างที่4 เซนค่ะจากปลายแขนเสื้อวัดขึ้นมา4 เซนแล้วก็ตัดแยกเลยค่ะแพทเทิร์นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแพทเทิร์นเสื้อของเมย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆถ้าใครชอบนะแล้วก็อยากตัดเย็บเป็นตัวนะคะเราไปตัดเย็บกันในคลิปหน้าค่ะใครที่ทำตามแล้วนะคะงงตรงไหนก็คอมเมนต์ถามเมย์ใต้คลิปได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ